ริงๆเรื่องพวกนี้คือคนที่ทำคลิปสั้นมาตั้งแต่แรกอาจจะแบบรู้อยู่แล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ทำแต่คลิปยาวแล้วเพิ่งจะมาแบบทำคลิปสั้นเยอะปีนี้เอาจริงๆช่วงแบบ 2-3 ปีที่ผ่านมากิ๊บก็เป็นคนที่ไม่ได้โพสต์คลิปบ่อยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่ว่าช่วงปีนี้เนี่ยโดยเฉพาะช่วงตั้งแต่แบบต้นปีที่ผ่านมาจนถึงตอนเนี้ยกิ๊บโพสต์บ่อยน้อยลงกว่าเดิมไปอีกจากเดิมที่อาจจะแบบเดือนละ2คลิปใช่ไหมตอนนี้อาจจะเหลือแบบเดือนละคลิป2 เดือนคลิปการที่ยังมีคนคลิกเข้ามาดูอยู่นี่คือแบบกิ๊บขอบคุณมากๆและขอบคุณที่ยังอยู่ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาอัปเดตอะไรต่างๆให้ฟังอยากจะมาแชร์ให้ฟังว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างทำไมเดี๋ยวนี้ลงแต่คลิปสั้นทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยโพสต์คลิป YouTube เลยแล้วกิ๊บมีมุมมองยังไงกับการทำคลิปสั้นกับการทำคลิปยาวจะเลิกทำหรือเปล่าคลิปนี้จะไม่ใช่เป็นการแบบว่าครีเอเตอร์มาสอนแบบ strategy กลยุทธ์การเป็นครีเอเตอร์ที่ต้องทำทั้งคลิปสั้นคลิปยาวไม่ใช่ค่ะอันนี้น่าจะเป็นการแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวที่กิ๊บเจอแล้วก็กำลังเจออยู่อันนี้มันก็จะเป็นมุมมองของกิ๊บที่ทำอาชีพนี้มา5 ปีแล้วพอจะแบบเป็นที่รู้จักประมาณหนึ่งแล้วมีทั้ง YouTube แล้วก็มีทั้งช่องทางคลิปสั้นก็จะไม่ใช่มุมมองของคนที่เพิ่งเริ่มไม่ใช่มุมมองคนที่แบบเพิ่งจะกระโดดเข้ามาทำคอนเทนต์นะคะโอเคเพลงที่ทุกคนได้ยินในคลิปนี้รวมถึงแทบจะทั้งช่อง YouTube กิ๊บแหละก็คือมาจากEpidemic Soundหมดเลย Epidemic Sound เนี่ยมีบทบาทในเรื่องนี้มากกว่าที่ทุกคนคิดไว้เดี๋ยวเราค่อยคุยกันคลิปวันนี้จะแบ่งเป็น2 ส่วนหลักๆเลยค่ะก็คือคลิปสั้นและคลิปยาวช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยกิ๊บทำคลิปสั้นค่อนข้างเยอะเลยแหละเยอะกว่าคลิปยาวเยอะกว่าที่เคยทำโดยเฉพาะเมื่อเดือนที่แล้วเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่แบบมีโปรดักต์เปิดตัวเยอะมากช่องทางลงคลิปสั้นของกิ๊บเนี่ยก็จะมี YouTube Facebook Instagram TikTok ไม่มีอย่าถามว่าทำไมแค่ไม่ได้เล่น 98% ของคลิปที่กิ๊บโพสต์ไปเนี่ยก็คือเป็นคลิปที่มีสปอนเซอร์คือเดี๋ยวนี้ใครๆก็ดูคลิปสั้นกันเนาะรวมถึงแบรนด์เอเจนซี่เองก็ชอบไปทำคลิปสั้นมากกว่าซึ่งเอาจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องที่แบบเข้าใจได้มากๆคิดดูว่าทำคลิปเดียวเนี่ยโพสต์ได้แบบเกือบทุกแพลตฟอร์มอาจจะแบบยกเว้น Facebook ที่โพสต์ได้แค่นาทีครึ่งในขณะที่ชาวบ้านเขาโพสต์ได้3 นาทีแล้วมองในมุมสปอนเซอร์เนี่ยก็คือคลิปมันแบบว่าตรงเข้าประเด็นเลยไม่มีแบบอ้อมคอมไม่มีเกริ่นไม่มีอะไรให้เสียเวลาแล้วต้องลุ้นว่าคนดูจะคลิกออกหรือเปล่าคือมันแบบปุ๊บเปิดมามันเข้าเรื่องเลยมันไม่อ้อมค้อมซึ่งไอ้ความไม่อ้อมค้อมเนี่ยกิ๊บคิดว่าคนดูเองก็น่าจะชอบคือเวลาคนดูปัดคลิปมาใช่ไหมสมมติเขาไปเจอคลิปเราแค่แบบไม่กี่วิแรกเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าอันนี้สปอนเซอร์หรือเปล่าหรือว่าอย่างน้อยเขาก็ตัดสินใจได้ว่าเขาสนใจที่จะดูคลิปนี้ต่อหรือเปล่ามันจะไม่มีการแบบหลอกให้นั่งดูคลิปมา 2-3 นาทีแล้วค่อยแบบวกเข้าสปอนเซอร์บางคนอาจจะรู้สึกเหมือนแบบโดนหลอกให้ดูหรือว่าโดนหักหลังหน่อยๆมันอาจจะมีความรู้สึกแบบนั้นเกิดขึ้นบ้างนะเมื่อก่อนหนักกว่านี้เดี๋ยวนี้กิ๊บรู้สึกว่าคนดูเข้าใจครีเอเตอร์มากขึ้นแหละซึ่งอันเนี้ยกิ๊บก็มองว่าเป็นข้อดีที่ครีเอเตอร์หลายๆคนก็น่าจะชอบคลิปนี้อยากจะพูดถึงโปรดักต์ตัวนี้ค่ะพูดไปเลยไม่ต้องมานั่งอธิบายว่าทำไมถึงจะต้องพูดถึงโปรดักต์ตัวนี้ไม่ต้องอ้อมค้อมอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องระยะเวลาที่ใช้ในการทำคลิปสำหรับกิ๊บเนี่ยคลิปสั้นคลิปนึงแบบเต็มที่เลยนะที่แบบใช้เวลาก็คือ2 วันถ้าเอาแบบแน่นกว่านี้2 วันเนี้ยสามารถทำได้2 คลิปด้วยซ้ำไปหรืออาจจะมากกว่านั้น2 คลิปพอมากกว่านั้นไม่ไหวในขณะที่คลิปยาวเนี่ยคลิปยาวกับคลิปโพสต์ YouTube อย่างเงี้ยใช้เวลาน้อยที่สุดในการทำเลยนะสำหรับกิ๊บนะคือ4 วันรวมถ่ายรวมตัดรวมอะไรต่างๆคือ4 วันแต่ถ้าสมมติเป็นคลิปแบบบล็อกท่องเที่ยวที่ยาวประมาณ15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ7 วัน7 วันนี่คือไม่รวมวันที่ไปเที่ยวด้วยคือมันนานมากกว่าจะออกมาเป็นคลิปยาว1 คลิปซึ่งถ้าเอารายได้ที่ได้จากการทำคลิปยาวกับคลิปสั้นมาหารเป็นรายได้ต่อวันเนี่ยคลิปสั้นคุ้มกว่าเยอะค่ะแล้วคลิปสั้นเนี่ยคือมันกระจายตัวกว้างและเร็วกว่าคลิปยาวแบบหลายเท่าคือมันทำให้แบรนด์มองเห็นเราไม่ใช่แค่แบรนด์ในไทยมันมีแบบแบรนด์ต่างประเทศก็มองเห็นเราด้วยเป็นข้อดีในเชิงการทำงานข้อดีในเชิง financial ในเชิง business ในเชิงธุรกิจแต่ในขณะเดียวกันคือการทำคลิปสั้นสำหรับกิ๊บเนี่ยกิ๊บรู้สึกว่ามันช่วยเรื่อง perfectionist มากๆ1มันใช้เวลาน้อยเราทำแป๊บเดียวก็เสร็จ2ก็คือมันเป็นแค่คลิปสั้นเราโพสต์ไปแล้วสมมติยอดมันไม่ดีสมมติคนดูน้อยคอมเมนต์น้อย engage ไม่ดีอะไรว่าไปมันทำใจปล่อยวางได้ง่ายกว่าการแบบใช้เวลา7 วันทำคลิปยาวแล้วคนไม่ดูหรือคนดูน้อยกว่าที่คาดหวังจริงอยู่ว่า90%กว่าที่กิ๊บโพสต์คลิปสั้นเนี่ยมันเป็นคลิปสปอนเซอร์แต่อีกแบบว่า 2% ถึง 5% เนี่ยมันเป็นคลิปที่กิ๊บแบบนั่งตัดเล่นๆแก้เบื่อ
ตัดเอาสนุกโพสต์ไปแบบไม่ได้คิดอะไรมากไม่ได้คาดหวังมากซึ่งกิ๊บคิดว่าไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนทำงานครีเอทีฟมันเป็นการฝึกฝึกกล้ามเนื้อความคิดสร้างสรรค์อะไรสักอย่างโดยที่เราไม่ต้องไปกดดันกับมันมากว่ามันจะต้องออกมาดีมันจะต้องออกมาเพอร์เฟกต์เลยสักอย่างสำหรับกิ๊บมันก็เลยเป็นเอ็กซ์ไซส์เป็นแบบฝึกหัดเรียกว่าแบบฝึกหัดไหมเรียกว่าเป็นแบบฝึกหัดเติมไฟแบบเล็กๆง่ายๆในวันว่างๆอะไรอย่างเงี้ยกันมาถึงตอนนี้ทุกคนคงพอเห็นภาพแล้วว่าทำไมช่วงเนี้ยกิ๊บถึงโพสต์คลิปสั้นมากกว่าคลิปยาวจริงๆเรื่องพวกนี้คือคนที่ทำคลิปสั้นมาตั้งแต่แรกอาจจะแบบรู้อยู่แล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้กิ๊บทำแต่คลิปยาวแล้วเพิ่งจะมาแบบทำคลิปสั้นเยอะปีนี้ไม่สิต้องบอกว่าเพิ่งจะมาเริ่มทำคลิปสั้นเยอะตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปีที่แล้วจนถึงตอนนี้กิ๊บเนี่ยโตมาจากการทำคลิปยาวเนาะซึ่งคำว่ายาวก็ไม่ได้ยาวมากหรอกก็ประมาณ4 นาทีโตมาจากการทำคลิปทูตอเรียลทำคลิปสอนนู่นนี่นั่นเนาะในยุคแรกๆจากที่กิ๊บแบบเคยเจอหลายๆคนแล้วเคยพูดคุยเนี่ยก็พบว่าหลายๆคนจะแบบขี้เกียจถ่ายคลิปไม่ใช่ขี้เกียจตัดต่อกิ๊บก็เป็นเหมือนกันแต่ว่าบางคลิปจะไม่เป็นบางคลิปจะตรงกันข้ามเลยไม่ได้ทำเพราะว่าได้ตังค์ไม่ได้ทำเพราะมีสปอนเซอร์ไม่ได้ทำเพราะอะไรคือทำเพราะว่าอยากทำเพราะว่าอยากทำจริงตื่นมาก็คิดถึงโปรเจกต์นี้นอนหลับก็ฝันโปรเจกต์นี้คือมันจะมีบางคลิปที่กิ๊บจะแบบรู้สึกว่าต้องทำให้ได้แรงขับเคลื่อนอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่สปอนเซอร์ไม่ใช่เงินไม่ใช่คนดูเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่มันอยู่ในใจที่มันแบบฉันต้องทำมันออกมาไม่งั้นจะแบบอกแตกตายบางทีมันก็เป็นคลิปที่เล่าเรื่องประสบการณ์ส่วนตัวที่รู้สึกว่าอยากจะทำความเข้าใจมันในขณะที่ทำคลิปไปด้วยคือสำหรับกิ๊บการทำคลิปเนี่ยมันแทบจะเหมือนการแบบเขียนไดอารี่เลยคือการที่เราเอาความรู้สึกอะไรสักอย่างที่มันวุ่นวายอยู่ในหัวพอเราต้องออกมาเป็นคลิปเนี่ยเท่ากับว่าเราต้องเอาไอ้พวกเนี้ยมาจัดระเบียบมาเล่าให้มันรู้เรื่องซึ่งพอเราสามารถเล่าให้คนดูรู้เรื่องได้กิ๊บเองในฐานะคนที่ทำคลิปก็จะเข้าใจตัวเองมากขึ้นด้วยหรือบางทีกิ๊บก็มีความรู้สึกอะไรสักอย่างที่ไม่รู้จะอธิบายมันยังไงคือถ้าเราไม่รู้จะอธิบายมันออกมายังไงเราพยายามทำให้เขารู้สึกเหมือนเราได้ไหมนะซึ่งกิ๊บก็ไม่มีทางรู้หรอกว่าคนรู้สึกไปกับกิ๊บหรือเปล่าแต่ว่าอย่างน้อยแค่ได้ทำมันออกไปมันก็รู้สึกดีแล้วอะก็จะเป็นจุดนี้แหละที่Epidemic Sound ซัพพอร์ตกิ๊บมาตลอดคือบางทีเวลาเราอยากจะสื่อสารความรู้สึกอะไรสักอย่างจะให้ภาพเล่าอย่างเดียวก็รู้สึกว่ามันไม่พอจะให้มานั่งอธิบายให้ฟัง1 2 3 4 5กิ๊บก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็เพลงนี่แหละที่มันจะช่วยในส่วนนี้กิ๊บอยากจะให้คนดูรู้สึกว้าวไปกับวิวพร้อมๆกับกิ๊บโดยที่กิ๊บไม่ต้องพูดกิ๊บก็จะเลือกตัดเพลงท่อนฮุกให้มันอยู่ตอนที่วิวโผล่มาหรือว่าตอนที่กิ๊บอยากจะสร้างความรู้สึกว่าเวลากำลังนับถอยหลังกิ๊บก็เลือกใช้เพลงที่ความเร็ว60 beat per minute ให้เหมือนกับจังหวะของนาฬิกาแต่กิ๊บไม่ได้ใช้เพลงของเขาแค่กับคลิปยาวนะกิ๊บใช้กับคลิปสั้นด้วยตัวเว็บไซต์เนี่ยเขาจะมีเครื่องมือที่เรียกว่า create version คือเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากจะให้เพลงเนี้ยตัดเป็นเวอร์ชั่นกี่นาทีไม่ต้องมานั่งแบบว่าตัดเพลงหัวท้ายให้มันจบพอดีไม่ต้องเหนื่อยหรือบางทีเพลงที่โหลดมาเนี่ยกิ๊บรู้สึกว่ามันเกือบได้แล้วบางทีก็จะลองโหลดสเต็มมาแล้วก็เลือกใช้แต่เสียงเมโลดี้หรือว่าเลือกใช้แต่ส่วนอินสตรูเมนต์แล้วเอาเสียงกลองออกบางทีมันก็เวิร์กแล้วหลังๆกิ๊บก็เริ่มชอบทดลองใช้ Sound Effects มากขึ้นอย่างเช่นเอา Sound Effects เสียงจักรยานมาใส่กับเวลาขึ้น text อะไรแบบนี้คือคิดว่ามันทำให้คลิปแบบเท่ขึ้นเยอะเลยใครสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะไม่ต้องรอว่ายอดวิวจะดีหรือเปล่าไม่ต้องรอว่าคนดูจะชอบไหมมันรู้สึกดีตั้งแต่ตอนที่ทำแล้วอันนี้แหละคือเหตุผลหลักที่กิ๊บยังมีความสุขกับการทำคลิปยาวอยู่อันนี้คือแชร์จากประสบการณ์ของกิ๊บเองคนเดียวนะจากการทำคลิปสั้นอย่างที่เล่าไปเมื่อเทียบกับการทำคลิปยาวเนี่ยคือการซัสเทนรายได้ด้วยการทำคลิปยาวอย่างเดียวคือมันค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันอันนี้กิ๊บไม่รู้ว่ากิ๊บเข้าใจถูกไหมนะแต่ว่าที่กิ๊บเข้าใจก็คือในหลายๆประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยยูทูบเบอร์ที่มียอดวิวสม่ำเสมอสักประมาณหลักหมื่นวิวเขาสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้แล้วสามารถจ่ายค่าต่างๆในชีวิตเขาเหลือเฟือเป็นรายได้ประจำของเขาได้แล้วเพราะว่า YouTube เนี่ยจะจ่ายค่าวิวให้แต่ละประเทศไม่เท่ากันกิ๊บไม่รู้กิ๊บอธิบายถูกไหมนะใครที่เข้าใจก็อธิบายเพิ่มให้กิ๊บทีแต่ว่าอย่างกิ๊บเนี่ยคือไม่มีทางจะอยู่ได้ด้วยค่าแอดอย่างเดียวค่าแอดนะคะไม่ใช่ค่าสปอนเซอร์ที่กิ๊บทราบมาเนี่ยมีหลายๆช่องที่อยู่ได้ด้วยค่าแอดแบบอยู่ได้แบบสบายๆเลยแต่นั้นก็คือเขาโพสต์คลิปสม่ำเสมอแล้วคลิปเขาก็มียอดวิวเป็นหลักแสนสม่ำเสมอจริงๆใน YouTube เนี่ยกิ๊บคิดว่าคีย์หลักที่จะทำให้อยู่ได้นะมันน่าจะเป็นเรื่องความสม่ำเสมอนี่แหละเป็นฟอร์แมตง่ายๆที่ทำได้ไวๆสามารถโพสต์ได้
ทุกสัปดาห์ละครั้งอย่างน้อยหรือว่าสัปดาห์ละ2 ครั้งอย่างน้อยแล้วพอฟอร์แมตมันชัดเจนใช่ไหมเราก็จะสามารถมีทีมงานมาช่วยตัดได้เราก็จะสามารถแบบปั๊มคอนเทนต์ได้มากขึ้นไปอีกพอทำอะไรเป็นแพทเทิร์นซ้ำๆเนี่ยมันก็จะแบบเป็นเหมือนเซฟโซนของคนดูเนาะทุกครั้งที่เราเปิด YouTube มาเราเจอหน้าคนนี้เราก็กดซึ่งจริงๆกิ๊บก็เป็นเหมือนกันคือเวลาที่กิ๊บกินข้าวใช่ไหมแล้วเปิด YouTube ขึ้นมากิ๊บก็จะเลือกกดดูแต่ช่องเดิมๆแบบประมาณว่าช่องเนี้ยดูเป็นประจำก็จะดูอยู่แต่ช่องนั้นอ่ะก็จะมีแบบจอห์นนี่แฮร์ริสลีวาฮิโดแบรนด์จริงๆอันนี้มันเป็นเรื่องที่ยูทูบเบอร์เขารู้กันอยู่แล้วก็คือมีฟอร์แมตที่ชัดเจนเนาะมีฮุกมีตัมเนลที่หน้าตาแบบตกใจคอยดึงคนดูให้อยู่หมัดอารมณ์แบบมิสเตอร์บีสอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ต้องสามารถทำให้ได้สม่ำเสมอซึ่งทุกอย่างที่ว่ามาเนี่ยมันฝืนธรรมชาติกิ๊บมากเลยคือถ้าใครดูคลิปช่องกิ๊บเนี่ยมันไม่ได้มีฟอร์แมตตายตัวขนาดนั้นมันอาจจะมีจังหวะการตัดที่ตายตัวจะเป็นหน้ากิ๊บเหมือนกันทุกคลิปแต่ว่าบางทีก็จะเป็นรูมทัวร์บางทีก็จะเป็นทูทอเรียลเป็น how to บางทีก็จะเป็นนั่งบ่นให้ฟังแบบนี้บางทีก็จะเป็นอะไรพาไปเที่ยวซึ่งสำหรับกิ๊บสนุกที่จะทำอย่างนั้นกิ๊บสนุกที่จะแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไปเรื่อยๆแต่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับการเรียกว่าอะไรมันไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดในการทำให้ช่องเติบโตแล้วกันแต่ถ้าถามว่าแล้วจะเลิกทำหรือเปล่าจริงอยู่ว่าคลิป YouTube คลิปหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ไวรัลง่ายมันไม่ได้ reach ไม่ได้เข้าถึงคนแบบกว้างง่ายและเร็วเท่าคลิปสั้นแต่ว่าที่กิ๊บสังเกตมาเนี่ยคือมันมี shelf life ค่อนข้างนานคำว่า shelf life ก็คือหมายความว่าคลิปมันอายุยืนคลิปมันอยู่ได้นานคืออย่างคลิปสั้นเนี่ยคนแบบถ่ายสักวัน2 วันบางทีมันก็จมหายไปในฟีดแล้วใช่ไหมแต่ว่าที่กิ๊บสังเกตหลายๆคลิปใน YouTube ของกิ๊บเนี่ยตอนโพสต์ 2-3 วันแรกแบบยอดวิวแบบงั้นๆอ่ะไม่ได้พิเศษอะไรบางทีอาจจะค่อนไปทางแย่ด้วยซ้ำแต่พอเวลาผ่านไปแบบปีหนึ่ง2 ปี3 ปีกลายเป็นว่ายอดวิวมันโตขึ้นเรื่อยๆเลยคือกลับไปดูที่เอ้าคลิปนี้100,000 วิวแล้วเหรออีกเหตุผลหนึ่งที่กิ๊บคิดว่ากิ๊บยังไม่อยากเลิกทำคลิปยาวแม้ว่ากิ๊บอาจจะทำได้ไม่บ่อยเท่าเดิมอาจจะทำได้บ่อยน้อยลงก็คือความสัมพันธ์กับคนดูบางคนอาจจะมองเป็นข้อดีบางคนอาจจะมองเป็นข้อเสียอันนี้กิ๊บคิดว่าน่าจะแล้วแต่คนมองแต่สำหรับกิ๊บมันต่างกันมากเลยนะกับการที่มีคนเข้ามาทักว่าเอ้ยพี่คนนี้ที่ทำคลิปเกี่ยวกับกล้องใช่ไหมครับที่รีวิวกล้องลงใน IG กับอีกคนหนึ่งที่เดินเข้ามาบอกว่าหนูชอบคลิป Imposter Syndrome ของพี่มากเลยมันเปลี่ยนชีวิตหนูเลยมันต่างกันมากเลยนะมันคงเหมือนกับเวลาที่เราจะเป็นเพื่อนกับใครสักคนถ้าเราเจอเขาแค่แบบวันละ1 นาทีครึ่งต่อให้เจอกันทุกวันมันคงไม่กลายเป็นเพื่อนสนิทกันหรอกมั้งคิดว่ากว่าเราจะสนิทกับใครสักคนเนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาด้วยกันมันต้องนั่งคุยกันมีเวลาทำความรู้จักกันเล่าความอึดอัดใจให้กันและกันฟังแลกเปลี่ยนกันแค่เจอหน้ากันทุกวันมันคงไม่สนิทกันแบบนั้นก็คิดซะว่ามาอัปเดตให้ฟังกิ๊บอาจจะโพสต์ YouTube ไม่บ่อยเท่าเดิมถ้าใครที่ยังอยากแบบเห็นหน้ากันบ่อยๆก็สามารถไป follow IG กันได้ Facebook จริงๆกิ๊บก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นแหละ แพลตฟอร์มมันแบบมันอีหยังมากๆเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องพูดอะไรนอกจากขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ที่ยังเลือกกดเข้ามาดูคลิปนี้ที่ยังกดเข้ามาดูทุกๆคลิปที่ยังซัพพอร์ตกันมาเสมอไม่ว่าจะในรูปแบบไหนก็ตามวันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้า